คุณหมอครับผ่าตัดไทรอยด์แล้วผู้ป่วยจะพูดไม่ได้จริงไหมครับคำถามนี้ไม่จริงค่ะ โดยทั่วไปการผ่าตัดไทรอยด์ไม่ได้มีผลกับการพูดได้หรือว่าพูดไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะมีคนไข้บางส่วนค่ะที่หลังจากผ่าตัดไทรอยด์อาจจะมีเสียงแหบเป็นแค่ชั่วคราวหรือว่าส่วนน้อยมากๆที่จะเป็นถาวรการที่ผู้ป่วยหลังผ่าตัดไทรอยด์แล้วมีเสียงแหบเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวก้อนเนื้องอกหรือว่าตัวก้อนไทรอยด์เนี่ยค่ะกดอยู่บนเส้นประสาทที่ควบคุมสายเสียงค่ะโดยที่การผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องค่อยๆลอกออกไปจากตัวเส้นประสาทอาจจะมีโอกาสที่เกิดเส้นประสาทบวมช้ำหรือว่ามีการตัดแต่ว่าน้อยมากๆค่ะโดยทั่วไปประมาณ 90-95% ในผู้ป่วยที่ผ่าตัดไทรอยด์ทุกคนสามารถพูดได้หลังจากผ่าตัดทันทีค่ะ